สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับอยู่ทุกหม่องทุกบอลนะครับมาพอกันได้ก็ครับวันนี้ครับเป็นวันที่24เดือนมิถุนายน2568นะครับเนาะวันนี้มาพอกันกับตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารแรม14ครับเดือน7ครับปีมะเส็งนะครับเนาะวันนี้เฮาก็สิมาแนวทางข้างน้อยครับวันนี้มีแต่น้อยอย่างเดียวครับวันอังคารนะครับเนาะสำหรับแนวทางเมื่อวานครับแนวทางเมื่อวานก็ปรากฏว่าเข้าตั้งแต่17นะครับเนาะ17ไปทางเป็นเฉพาะกิจนะครับเมื่อวานครับแล้วก็ตัววิ่งตัวลูดก็ไปทาง48นะครับเนาะวิ่งลูด8ครับเมื่อวานครับโชคมากันไปครับไปติดตามทางแอปนะครับเนาะมาดีกันมาตามกันต่อครับก่อนสิแนวทางครับก่อนถึงเมืองแนวทางครับมื้อนี้ครับคือเก่าครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าล่ะครับผมมึงแนวทางกันครับแนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายลูดครับสายวิ่งสายลูดมื้อนี้ให้กันไปทางเก่านะครับเนาะวิ่งลูดมื้อนี้ไปทางเก่านะครับเด้อส่วน2ตัวครับ2ตัวมื้อนี้ให้ไปทาง6 7นะครับเนาะ6 7 9 8ครับ98 79ครับ79 07กับ07 09ครับ09แล้วก็91นะครับเนาะมาเบิ่ง3ตัวกันครับ3ตัวให้กันมาทั้ง597นะครับเนาะ597กับ090นะครับ090ครับตัวเด่นตัวเด็ดครับตัวเด่นตัวเด็ด2ตัวมื้อนี้ก็ให้กันมาทั้ง67นะครับเนาะ67แล้วก็79ครับ79แล้วก็09นะครับเนาะตัวเด่น3ตัวมื้อนี้ก็ให้กันมาทั้ง597นะครับเนาะ597ครับนี่ก็เป็นแนวทางสุดแอดคำนวณนะครับผู้ใดมักตัวใดก็สามารถนำไปพิจารณาไปจัดได้นะครับเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอย้ำเพื่อเก่านะครับบอสนับสนุนการเล่นการพนันนะครับมึงแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับผมมื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานครับในเฮงให้ปังครับลงทุนน้อยใดก็แตกน้อยนั้นเพื่อเก่านะครับเนาะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ